ค้กที่ง่ายและอร่อยคงต้องยกให้เค้กโยเกิร์ตสวัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กโยเกิร์ตเนื้อเค้กนุ่มเด้งหอมอร่อยสูตรเค้กเนียนนุ่มรสชาติหวานน้อยไม่ใส่สารเสริมสูตรเค้กโฮมเมดทำกินเองได้ที่บ้านเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการเปิดเตาวอร์มไฟจากจะอบด้วยวิธีรองน้ำดังนั้นจะใส่น้ำลงไปในถาดขณะที่วอร์มไฟเลยเสร็จแล้วไปแยกไข่สูตรนี้ใช้ไข่ไก่เบอร์2จำนวน2ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวจากกันระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวมาเริ่มทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนใส่น้ำมันอุ่นลงไปใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะจากนั้นร่อนแป้งเค้กและแป้งข้าวโพดลงไปคนแป้งและน้ำมันให้เข้ากันจนละลายเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่โยเกิร์ตใช้เป็นสูตรออริจินอลค่ะใส่โยเกิร์ต1ถ้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ135 กรัมจากนั้นใช้ไม้พายหรือตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันต่อไปเราก็จะใส่ไข่แดงใส่ไข่แดงลงไปทีละฟองจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีก็ใส่ไข่แดงฟองที่2ลงไปตามด้วยกลิ่นวานิลาและเกลือเล็กน้อยจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันส่วนผสมของไข่แดงจนเรียนเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวบีบน้ำมะนาวลงไปประมาณ 1/2 ช้อนชาจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปจัดแป้งใส่น้ำตาลทราย2 ครั้งจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่น้ำตาลทรายลงไปหมดแล้วก็ตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้เสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30 วินาทีเพื่อตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้ตักส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงใช้ไม้พายหรือตะกร้อมือคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเบามือคนจนเข้ากันดีแล้วก็เทส่วนผสมนี้เทกลับไปในชามไข่ขาวเดิมจากนั้นก็ใช้ไม้พายหรือตะกร้อมือคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งคนตะล่อมจนเข้ากันดีแล้วเราก็นำไปเทใส่พิมพ์วันนี้ใช้เป็นพิมพ์เทฟลอนวงรีความยาวประมาณ20 เซนสูงประมาณ5 เซนโดยวางกระดาษรองอบทั้งด้านล่างและด้านข้างใส่ส่วนผสมลงไปหมดแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วให้เรียบเสมอกันจากนั้นเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็นำเข้าอบได้เลยเริ่มแรกอบที่ไฟ190 องศาประมาณ15 นาทีใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจากนั้นปรับลดไฟลงมาเหลือ150 องศาใช้เวลาประมาณ40 นาทีหรือจนกระทั่งเค้กสุกเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกมาพักไว้ให้เย็นเมื่อเค้กเย็นแล้วเราจะทานแบบโรยน้ำตาลไอซิ่งหรือไม่โรยก็ได้จากนั้นก็ตัดแบ่งรับประทานได้เลยสามารถทานได้ทั้งตอนที่เค้กยังอุ่นๆหรือจะนำไปแช่เย็นให้อร่อยก็สามารถทำได้ตัวเนื้อเค้กมีความนุ่มเด้งผิวเรียบเนียนเนื้อเค้กนุ่มละลายในปากรสชาติหวานน้อยใครที่ควบคุมน้ำหนักอยู่น่าจะชอบเมนูนี้นะคะเป็นสูตรเค้กที่มีวิธีทำง่ายมากใช้วัตถุดิบเพียงแค่ไม่กี่อย่างมือใหม่สามารถทำเมนูนี้ได้แน่นอนใครลองทำแล้วได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ